นะครับเรากำลังจะเคลื่อนย้ายตัว Open GT นะครับไปทำอีกที่หนึ่งนะฮะก็ใช้วิธีการสไลด์ไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะครับคลิปนี้เราก็จะขับตามนะครับตั้งแต่จุดที่สไลด์ขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าปลายทางเราจะไปที่ไหนกันนะครับที่เราไปกันวันนี้เราไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับด้วยข้อจำกัดของรถสไลด์เองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งฝ่าเมืองกันไปอย่างนี้นะฮะทะลุใจกลางสุขุมวิทไปเลยนะครับปลายทางเราอยู่ที่แจ้งวัฒนะนะครับโดยรวมวันนี้ค่อนข้างจะรถเยอะนะครับปกติถ้าเป็นวันธรรมดาช่วงเวลาประมาณนี้นี่ก็จะโล่งหน่อยแต่นี้ก็ไหลได้เรื่อยๆนะครับผิดจากที่คาดการไว้นิดหนึ่งครับอันนี้เราก็มาทะลุนะครับถนนเส้นสุขุมวิทเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังจะเลี้ยวเข้าสู่สุขุมวิทนะครับเรามาดูรถกันใกล้ๆนะครับก็ Open GT นะครับปี 1969 นะครับอาจจะต้องมีทำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้รถมันกลับมาวิ่งได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันก็สามารถวิ่งได้แล้วนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับปลายทางนะครับปลายทางเดินได้เลยครับเนาะในสุดเราก็มาถึงที่หมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อไปนะครับ